โรงเรียนบ้านสำโรง เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลสำโรง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2481 เป็นสาขาโรงเรียนบ้านบรมสุข โดยในอำเภอขณะนั้นเป็นคนอนุญาตให้ตั้ง และใช้เงินบริจาคของชาวบ้านในเขตโรงเรียน มีนายกุลจุกหอมเป็นครูใหญ่คนแรก นับจากก่อตั้งเป็นต้นมา โรงเรียนมีผู้บริหารโรงเรียน ตำแหน่งครูใหญ่และผู้อำนวยการโรงเรียนมาแล้วจำนวน 15 ท่าน และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงคนปัจจุบัน คือนายปราโมทสาคร ซึ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรง เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2568 จนถึงปัจจุบัน ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านสำโรง มีที่ดินที่ได้มาโดยการจับจองตั้งแต่ปี พ.ศ. 2483 ได้รับเอกสารสค. 1 เลขที่ 206 เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2494 มีพื้นที่จำนวน 10 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวา ที่ตั้งอยู่หมู่ที่ 14 บ้านเปรียง ตำบลสำโรง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ มีเขตบริการ 3 หมู่บ้าน คือ หมู่ 1 บ้านสำโรง หมู่ 4 บ้านจะแกโกน และหมู่ 14 บ้านเปรียง ระดับชั้นที่เปิดสอน โรงเรียนบ้านสำโรง เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนชายจำนวน 70 คน นักเรียนหญิง 54 คน รวมทั้งสิ้น 124 คน สีประจำโรงเรียนคือแดงขาว ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านสำโรง มีจำนวนข้าราชการครูจำนวน 11 คน บุคลากรทางการศึกษา 3 คน รวมทั้งสิ้น 14